คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันมี3ปัจจัยถ้าเราให้3ปัจจัยนี้เป็นคะแนนเต็ม100นะสติปัญญาแค่20คะแนนเองในหนังสือนิทานแต่ละเรื่องสังเกตไหมคะของเด็กเล็กเนี่ยเขาจบด้วยแฮปปี้เอนดิ้งก็จริงแต่กว่าจะไปถึงซึ่งแฮปปี้เอนดิ้งเนี่ยมันคือสถานการณ์ต่างๆที่เขาเผชิญกับตัวความรู้สึกหรืออารมณ์ของเขาข้างในออกมาเป็นพฤติกรรมต่างๆนั่นเองแล้วเขาก็ค่อยๆคลี่คลายเรื่องราวออกไปเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวแทนของเด็กๆเขาได้ประกาศเลยนะประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่1ถ้าใครจะหยิบหนังสือของตุ๊กปองมาอ่านได้โปรดอ่านให้แตกก่อนอ่านให้แตกก่อนจะมาเป็นเอกอีเอกอีกเอกไม่มีทางเด็กมันไม่ฟังต้องอ่านให้แม่นก่อนเนื้อเรื่องให้แม่นแก่นแกนของเรื่องต้องแม่นก่อนเพื่อที่จะมาได้เล่าหรืออ่านให้เด็กฟังเนี่ยให้ได้พบกับนิทานตามสมรรถนะของเด็กปฐมวัยในการพัฒนาตามวัย 3-5 ปี1ชุดมี39เรื่องมาพร้อมกับแผนการจัดประสบการณ์ทั้ง39เรื่องสำหรับครูเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพง่ายต่อการนำไปใช้ขยายผลและต่อยอดการจัดกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับเด็ก